โหแล้วสิเวลามาเล่นกับเขาก็เล่นต่อเวลาตัวนอนเขาเล่นจะเล่นด้วยโกรธเขาแล้วโมโหแล้วน่ะเดี๋ยวอาละวาดอีกแล้วเนี่ยดูที่เนี่ยโมโหเห็นไหมดูความโมโหของมันเนี่ยเที่ยวกัดนู่นกัดนี่แล้วเนี่ยมันโมโหดูมันทำกัดดูสิกัดได้ยังไงเนี่ยดูมันโมโหมันโมโหกัดใหญ่เลยยุติปากทางนี้นี่ดื้ออ่ะดื้อดูมันโมโหแล้วหันมาทางนี้เล่นกันโดนวิดีโอทำไมดื้อแบบนี้เขาเนี่ยอุ้ยมันอะไรวาดนะเนี่ยดูมันเรื่องอยู่เนี่ยโมโหจะนอนซะหน่อยเนี่ยมาแย่เนี่ยก็เวลาเรานอนมันก็ยังมาแย่เราได้เราก็ไม่เห็นโมโหมันเลยพอที่เราเล่นกับมันเต็มโมโหเราดูมันทำกัดอุตลุดเลยเนี่ยโมโหนั่นดูดิเนี่ยดูความโมโหนั่นกัดหมดเอากัดสายไฟได้ยังไงกัดสายไฟได้ไงกัดสายไฟได้ไงล่ะห้ามกัดสายไฟน่ะเดี๋ยวกัดสายไฟทำไมล่ะแล้วกัดสายไฟทำไมล่ะเกนี่เนี่ยร้องโมโหดูขี้โมโหนะเนี่ยมันง่วงมันก็เวลาเรานอนมันก็มากัดเรามาชวนเราเล่นพอไม่พอเราโอ้โหดูดิดูโอ้โหนั่นร้องใหญ่เลยขัดใจก็ไม่ได้นะเนี่ยลูกใครก็ไม่รู้เนี่ยมาอยู่ที่บ้านเราแล้วเราก็พาเล่นด้วยมันก็พาเราเล่นดูสิเนี่ยเฮ่โมโหดูหางมันโมโหแต่หางมันยังกระดิกนะแสดงว่ามันไม่เคืองมากหรอกถ้ามันเคืองมากเนี่ยมันจะไม่สนใจใช่ไหมหางยังกระดิกอยู่ถือว่ายังโอเคอยู่นั่นโมโหมากเลยนั่นไล่นั่นดูอะไรหล่นมานี้ไม่ต้องไปยังอีกอยู่ด้วยกันตรงนี้เอากระโดดแล้วโอเคนี่ค่ะตัวนี้ละค่ะที่เคยบอกว่าไปไหนไปด้วยเนี่ยค่ะตอนนี้พอดีฉันจะมาพิมพ์เอกสารก็มานั่งที่โต๊ะคอมพิวเตอร์แล้วต้องเอาแป้นเนี่ยหนีดูสิคะกัดสายไฟมันตามติดมากๆไปนั่งไหนนี่ไปด้วยเลยค่ะตัวติดกันแล้วตอนนี้พอขึ้นโต๊ะคอมพิวเตอร์กระโดดแป๊บขึ้นมาเชียไม่ได้อยู่เฉยนะคะเนี่ยดิฉันก็ต้องเอาไอ้นั่นเลี่ยงเอานี่เลี่ยงให้มันนอนสบายแต่เปล่าหรอกดูทีคะนะกัดอีกแล้วกัดสายไฟพยายามเลี่ยงให้อยู่ว่างๆที่ว่างเยอะๆก็ไม่แล้วค่ะชอบมานอนใกล้ๆคนนี่ค่ะเหมือนแมวมันอ้อล้อเลยอ่ะแต่มันเป็นตัวผู้นะคะเนี่ยเก่งแล้วคุณถ้าคุณไม่อยู่ใกล้ๆคุณจะขำมากเล่นกับมันนะท่านอนของเขาคือท่ารับที่จะเล่นนะคะเนี่ยพอนั่งอยู่พอเราเตรียมยกมือเนี่ยรู้เลยค่ะมันก็จะนอนหงายแผ่เลยเพื่อให้เราเอามือไปแยงมันมั่งอะไรมั่งมันก็แงบใส่นี่ค่ะโอ้ยแล้วเล่นกับมันนี่นะคะแขนนี่ถลอกปอกเปิกหมดเลยอ่ะบางทีกัดแรงเพราะว่าบางทีมันก็เป็นสัตว์นี่เนาะมันก็ไม่รู้หรอกว่าตรงไหนแรงหรือไม่แรงมันก็กัดของไปเลยกัดบางทีก็แบบอะไรนะยังไม่ทันปล่อยอ่ะกัดแรงไปแล้วอย่างเงี้ยโอ้โหเลือดออกเลยค่ะคุณแต่ก็สนุกดีคือวัยอย่างเราเนี่ยพอไม่ได้ทำอะไรนั่งโต๊ะดูอินเทอร์เน็ตเล่น YouTube ดูข่าวเก่าๆดู Facebook เสร็จก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วคราวนี้พอมันมานั่งใกล้ๆก็เอาสิฮะอยากจะเล่นกับมันแล้วมันก็ดีอ่ะเราจะได้ไม่เหงาด้วยแล้วก็ได้หัวเราะบางทีเล่นกับมันเนี่ยขำก็ขำเจ็บก็เจ็บแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรนะไอตีเนี่ย
แต่บอกว่าตีแล้วด้วยโมโหนี่ไม่มีอะค่ะถึงยังไงก็ต้องสัตว์อะเมตตาอยู่แล้วแหละนะคะ เพราะว่าเราก็เลี้ยงดูเนาะอย่าว่าแต่แมวหรือหมาเลยนกเนี่ยค่ะนกเหมือนแต้วติวิตตัวเล็กๆอะหูแต่เสียงแหลมมากคุณเอ้ยที่นี่นะได้ยินหูเวลาอะไรเนี่ยเสียงจะร้องดังมากเพราะว่ามันเหมือนกับเป็นสวนนี่ค่ะบ้านที่อยู่เนี่ยต้นไม้เยอะมากค่ะเนี่ยก็จะได้เล่นกับมันทุกวันแหละสงสัยตอนนี้จะถูกกัดซะแล้วมั่งเนี่ยเหมือนเจ็บอะก็จะมีเสียงร้องลืมเพราะว่านี่ดูตอนนี้หยอกมันอยู่นี่แหละมันเก่งมากกัดไปกัดมาเดี๋ยวพอมันเจ็บมากๆมันก็ร้องแล้วเราก็ต้องปล่อยแล้วก็เอามาให้คุณดูความน่ารักของสัตว์ซึ่งทำให้เราไม่เป็นโรคซึมเศร้านะคะคุณขาอย่าลืมนะคะดูแล้วชมแล้วกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้พสว.ผู้สูงวัยสุจิตาเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะคะแล้วก็มีโอกาสเมื่อไหร่ก็จะหาอะไรที่มันสนุกมาให้ดูแบบนี้แหละค่ะตอนนี้ก็ดูแมวกับคนต่อสู้กันไปก่อนนะคะเดี๋ยวพอมันเหนื่อยมันก็หมดแรงดิฉันเหนื่อยดิฉันหมดแรงดิฉันก็นั่งต่างคนต่างนั่งเหมือนกันโอเคนี่นะต่อสู้กันเป็นสามารถเลยคุณเอ้ยแล้วดิฉันก็ให้มันงงอ่ะแต่มันก็กัดดิฉันโดนตลอดนะแผลนี่เต็มมือเลยค่ะบางทีก็เลือดออกเลยแหละก็ใส่ยาเอาก็แล้วกันโอเคขอบคุณมากนะคะที่รับชมอย่าลืมนะคะกด Subscribe ให้ด้วยจะได้มีกำลังใจแล้วก็ถ่ายวิดีโอมาให้ดูอีกขอบคุณค่ะ